อืมแม่นอนอยู่3 มื้อบ่กินข้าวนี่เพิ่นเอาน้ำนั่นให้กินน้ำยาพวกนั้นน้องก็ลูกกินอ๋อห้องกินข้าวได้ลูกก็กินข้าวต้มกินนมได้ละหมดเนี่ยใกล้แน่ลุกขึ้นได้หมากไม้หมากอะไรก็กินได้วันนี้ก็กินอย่างเต็มแนว3 มื้อมาแล้วนี่กินแก่